ผักขมบำรุงเลือดชื่ออื่นๆก็จะเป็นชื่อของผักขมผักโหมผักหมมผักขมขึ้นอยู่ทั่วไปเป็นวัชพืชที่มีก็มีที่นำมาปลูกเป็นผักก็มีเป็นไม้ประดับก็มีที่พบทั่วไปคือผักขมน้ำผักขมสวนผักขมหัดหรือผักขมจิ้งหรีดและผักขมใบแดงพันธุ์ที่นิยมนำมากินเป็นผักมากที่สุดก็คือผักขมสวนเพราะอ่อนนุ่มใบโตรสชาติดีคุณค่าทางอาหารสูงส่วนที่นำมาปรุงอาหารคือยอดและใบแม้แต่ใบแก่ก็นำมาปรุงอาหารได้อาหารที่นิยมทำจากผักขมก็คือผัดแกงจืดแกงเลียงและต้มจิ้มน้ำพริกผักขมนับเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากชนิดหนึ่งเช่นแคลเซียมฟอสฟอรัสและเหล็กคนไทยแต่ก่อนนิยมแกงเลียงผักขมให้แม่ลูกอ่อนกินโดยเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มเลือดสรรพคุณทางยาของผักขมบำรุงเลือดดับพิษร้อนถอนพิษไข้ขับเสมหะขับปัสสาวะต้มเอาน้ำอาบแก้คันยาขับปัสสาวะแก้ตกเลือดแก้หนองในแก้แน่นท้องแก้ขี้กลากขับน้ำนมแก้ลิสีดวงจมูกลิสีดวงทวารแก้เด็กลิ้นเป็นฝ้าละอองขอบคุณข้อมูลจากหมอเชียวบ้าน